ครับนี่คือภาพที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ตำบลท่ามะนาวอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับคือมี3คนครับเขาออกเรือไปหาปลาแห่งนี้แหละแต่ปรากฏว่าอยู่ๆเนี่ยเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงครับเรือโครงเคลงไม่สามารถต้านแรงลมได้นะครับทำให้เรือเนี่ยคว่ำลง2 คนเนี่ยก็ตะเกียกตะกายเอาตัวรอดได้ แต่มี1 คนครับไม่รู้ชะตากรรมหายไปไหนไม่รู้เหมือนกันทราบชื่อคือนายจรัญศรีสนิทอายุ45 ปีครับในที่สุดแล้วเมื่อวานนี้นักประดาน้ำงมหาเลยครับนักประดาน้ำกว่า10 คนเลยเนี่ยนะครับก็ไปเจอศพของนายจรัญคนนี้ขึ้นมาซึ่งคาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า5-6 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ก็นำศพไปชันสูตรที่โรงพยาบาลก่อนจะประสานญาตินำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปนะ